ทุกคนครับ IWC ครับหนึ่งในแบรนด์ที่หลายๆคนอยากให้ผมพามาดูบูติกที่สุดนะครับแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของนาฬิกาของยี่ห้อนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บูติกของ IWC ที่สยามพารากอนเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวบูติกเนี่ยก็จะตั้งกับใกล้ๆโซน North Lift Lobby นะครับนี่ลิฟต์อยู่ทางนี้นะครับก็มาทางฝั่ง North เนี่ยก็จะเจอบูติกตั้งอยู่ข้างๆแบบนี้เลยนะหาได้ง่ายมากๆนะครับวันนี้เนี่ยนอกจากจะพาไปดูนาฬิการุ่นคอลเลคชันมาตรฐานนะครับผมจะพาไปดูอีกเรือนหนึ่งนะที่เป็นเรือนที่แบบต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าบินมาให้เราดูตัวแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวจะบินไปประเทศอื่นละนะครับแล้วก็หาดูได้ยากมากๆละจะเป็นอะไรเนี่ยมาดูเลยดีกว่านะตอนนี้ผมก็มาอยู่ในช็อปของ IWC แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวรบกวนด้วยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะขอฝากหยิบนาฬิกามาให้ดูหลายๆเรือนนะครับก็จริงๆต้องบอกว่า IWC เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่หลายๆคนเห็นชื่อนะครับก็จะมีความทำไมเป็น IWC ย่อมาจากอะไรนะครับจริงๆเขาจะมีชื่ออยู่นะมาจากคำว่า International Watch Company นะครับแล้วก็จริงๆเราจะเรียกว่าเป็น IWC Schaffhausen ใช่ไหมครับชื่อเต็มก็จะอยู่ในสวิสแต่ว่าจะเป็นสวิสที่แบบเยื้องๆเยอรมันนิดนึงประมาณนั้นนะครับซึ่งรุ่นที่หลายๆคนเนี่ยมีความสนใจกันเยอะนะครับผมขอพาไปดูรุ่นนี้ก่อนเลยก็คือรุ่น Engineer นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบมีความเป็นไอคอนิกของ Jarragenta มากๆแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการนำเอารุ่นเก่าในอดีตนะครับที่หน้าปัดเนี่ยมันจะมีความยูนิคมากๆเป็นลายแพทเทิร์นเป็นสี่เหลี่ยมๆนะซึ่งตัวล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ดูแข็งแรงขึ้นดูแบบสมบุกสมบันขึ้นดูทันสมัยมากขึ้นนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ต่างๆนานานะครับเช่นพวกตระกูลน็อตทั้งหลาย5จุดพวกดีไซน์แล้วก็รูปทรงเคสทั้งหลายเนี่ยมันก็ยังมาครบนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมเชื่อว่าคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันเยอะนะใครที่เล็งเรือนไหนไว้เนี่ยก็ลองมาดูนะครับว่าแต่ละสีเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นตระกูล Engineer ที่เป็นหนึ่งในตัวที่โด่งดังแล้วก็ยอดฮิตที่สุดของทาง IWC เลยนะส่วนโซนต่อมานะครับผมขอพามาดูโซนที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไลน์อัพที่ยอดฮิตมากๆก็คือตระกูล Pilot นั่นเองนะครับโดยที่ตระกูล Pilot เนี่ยเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนก็จะรู้จักตระกูลแบบ Pilot ตระกูล Mark ทั้งหลายอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีตัว Mark มาให้ดูด้วยนะครับซึ่งตัว Mark เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่เรียกว่าถ้าเกิดคนจะซื้อ IWC แล้วอยากได้นาฬิกาแบบ Pilot ที่มันหน้าตาดูเรียบๆใส่ได้ยาวๆใส่ง่ายๆบางๆสบายๆรุ่น Mark เนี่ยจะเป็นตัวที่คนนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับแล้วก็เขาจะมีหลายสีด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Mark 20ละที่มีการปรับปรุงหลายๆอย่างขึ้นมาแล้วก็เป็น Edition ล่าสุดซึ่งมันก็จะมีตัวอื่นๆด้วยแหละที่เราสามารถมาเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับส่วนอีกรุ่นนึงนะครับที่ผมเนี่ยจริงๆก็เคยโพสต์ IG เคยโพสต์ลงโซเชียลว่าผมอยากได้มากนะครับก็คือกลุ่มนี้เลยนะเป็น Pilot Watch Top Gun นะครับนี่ครับเพื่อนๆคือซีรีส์นี้เลยนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นเซรามิกสีขาวแล้วก็มากับสายที่แบบเป็น texture 2แบบเนาะหน้าตามันจะเหมือนสายผ้าแต่ว่าโดย texture ตรงที่แบบสัมผัสกับเนื้อเราจะเป็นยางซึ่งก็จะทำให้แบบดูคลีนดูสะอาดสะอ้านมากนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นเซรามิกเนี่ยแน่นอนว่าใส่ไปยาวๆเนี่ยไม่เหลืองแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันก็เซรามิกมันจะคงสีนี่อยู่แล้วแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆลองดูสีเขาอะคือมันดูละมุนดูผู้ดีมากๆอ่ะแล้วก็มันดูนวลนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำด้านในมากๆเลยซึ่งตระกูลท็อปกันเนี่ยมันก็มีที่มาจากการที่ทาง IWC เนี่ยเขาเหมือนแบบเป็นคนผลิตนาฬิกาให้กับท็อปกันซึ่งแบบเป็นสถาบันฝึกขับเครื่องบินไฟเตอร์ในอเมริกานะครับโดยตัวสีขาวเนี่ยมันก็จะเป็นสีที่มาจากเลคทาโฮนะครับซึ่งอยู่ในแอเรียที่มีศูนย์ฝึกนี่แหละแล้วก็ในหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีหิมะตกนะครับแล้วก็จะมีทัศนียภาพเนี่ยเป็นสีขาวโพลนเลยเขาก็เลยนำเอาสีนั้นเนี่ยมาทำเป็นนาฬิกากลุ่มนี้นะครับซึ่งจริงๆตัวท็อปกันมันก็จะมีสีอื่นๆด้วยนะเป็นสีดำอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ให้เราได้เลือกดูนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวที่เป็นไฮไลท์นะครับนี่เดี๋ยวผมขอให้หยิบเรือนนี้มาให้ดูหน่อยดีกว่านะครับที่ต้องเอาออกมาให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรือนพิเศษนะครับที่ใครเคยดูเรื่องเจ้าชายน้อยบ้างนะครับตอนเด็กๆอ่ะเรือนนี้คือ IWC Big Pilot 43 To Beyond Limited Prince เป็น Limited Edition ด้วยนะครับความพิเศษของเรือนนี้นะครับแน่นอนว่ามีระบบ To Beyond อยู่ด้านล่างนะครับสีหน้าปัดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินที่ต้องบอกว่ามีความซันเบิร์สสวยมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวมาร์กเกอร์ทั้งหลายนะครับที่เป็นตัวเลขอ่ะมันจะเป็นตัวเลขที่ดูมีความแตกต่างกับรุ่นปกติทั่วๆไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเคสเนี่ยจะเป็น 18K Armor Gold นะครับ Armor Gold เนี่ยก็คือจะเป็นทองที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าทั่วๆไปเนี่ยประมาณ 50% นะเป็นทองที่เรียกว่าเอาไปลุยได้อ่ะก็เรียกว่าสบายใจได้ประมาณนึงนะไม่ต้องกลัวว่าทองมันจะยุบหรือมันจะเป็นรอยง่ายเหมือนกับทองทั่วไปละนะครับพลิกไปที่ฝาหลังนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะว่าจะมีรูปเจ้าชายน้อยอ่ะยืนอยู่บนดวงดาวนะครับซึ่งมาจากรูปหน้าปกของหนังสือเจ้าชายน้อยเลยนะครับใครที่เคยอ่านเนี่ยจะจำภาพนี้ได้เลยนะมันเป็นดีไซน์ที่มันดูมีความเป็นเจ้าชายน้อยมากๆแล้วก็ดูหรูหราด้วยนะครับซึ่งจริงๆคอนเซปต์ของนาฬิกาเนี่ยนอกจากสีที่มันสวยมากๆแล้วเนี่ยเขาจะพูดถึงการค้นหาความหมายของชีวิตด้วยนะครับดังนั้นสีฟ้าที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีความหมายถึงพวกความหวังทั้งหลายนะครับเวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เอาไว้เตือนเราด้วยในเรื่องนี้นะครับว่าชีวิตเราต้องการความหมายอะไรยังไงออกไปตามหาความหมายกันไปคอนเซปต์ดีมากเลยอันนี้ก็
เป็นภาพรวมของเรือนนี้นะครับส่วนตู้ต่อมานะครับก็จะเป็นตระกูลกลุ่มโปรตุเกสนะครับซึ่งกลุ่มโปรตุเกสเนี่ยที่มาที่ไปเขาแบบเจ๋งมากนะก็คือสมัยก่อนน่ะในปี19ตระกูล30ถึง39แถวๆนี้นะครับเขาบอกว่ามีพ่อค้าชาวโปรตุเกสนะครับอยากได้นาฬิกาแล้วแบบมาจ้าง IWC เนี่ยทำนาฬิกาให้โดยที่เขาเนี่ยอยากได้นาฬิกาที่แบบมันอ่านง่ายๆนะครับแล้วก็มีความแม่นยำแบบเครื่องทนทานแล้วก็เดินเที่ยงตรงดังนั้นเนี่ย IWC ก็เลยมีการเหมือนนำเอานาฬิกาพกในสมัยก่อนเอามาดัดแปลงเอามาพัฒนาต่อจนกลายเป็นนาฬิกาที่มันค่อนข้างจะดูใหญ่ดูอ่านค่าง่ายซึ่งนาฬิกาตระกูลโปรตุเกสเนี่ยมันก็เลยจะเป็นนาฬิกาที่ดูมีความเหมือนกับนาฬิกา Pocket Watch สมัยก่อนมากๆนะครับแต่ว่าก็อยู่บนรูปแบบของนาฬิกาที่มันเป็นยุคโมเดิร์นแล้วนะเป็นอะไรที่แบบมันใส่ง่ายขึ้นละเพราะว่ามีสายตามปกติแล้วแต่ว่ากลิ่นอายทั้งหลายของ Pocket Watch เนี่ยก็ยังมาครบนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกที่มันเป็นขอบเบเซลสังเกตดูนะว่ารุ่นนี้เนี่ยขอบเบเซลจะบางมากนะเพื่อนๆคือจะบางจนรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันบางกว่าปกติพอสมควรเพราะว่า Pocket Watch สมัยก่อนขอบมันก็จะแบบไม่ได้หนากันมันเป็นนาฬิกาพกพามันก็จะเน้นขอบบางๆเน้นหน้าปัดใหญ่ๆดังนั้นพอเขาเอา DNA เนี่ยมาใส่ในนาฬิกาตระกูลโปรตุเกสเนี่ยมันก็เลยจะเป็นนาฬิกาที่มีหน้าปัดที่มันดูใหญ่แล้วก็เต็มพื้นที่นะครับโดยที่เขาก็จะมีหลายรุ่นให้เราเลือกนะครับคือตระกูลโปรตุเกสเนี่ยลองดูนะว่าทุกเรือนเนี่ยส่วนมากจะมีแบบพวกซับไดอัลทั้งหลายนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะอยู่ด้านบนอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านซ้ายด้านขวาอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นกันไปนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกกลุ่มนึงนะเพื่อนๆที่แบบมันจะมาแนวอลังการมากๆนะครับก็คือตระกูลซีรีส์นี้นั่นเองนะครับอย่างตัวแรกที่ผมให้ดูเนี่ยตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เพื่อนๆนึกระบบอะไรออกอยู่ในอันนี้หมดเลยนะครับมีทั้งโครโนกราฟนะครับมีทั้งเข็มแบบเรโทรเกตตัวเครื่องเป็นทูบิยองด้วยแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นแพลทินัมด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยชื่อเต็มของเขาก็คือจะเป็น IWC Portuguese Tourbillon Retrograde Flyback Chronograph นะครับก็เรียกว่าฟังก์ชันทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้อยู่ในเรือนเดียวกันดังนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเรื่อง complication เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วก็แน่นอนอยู่บนตัวเรือนแพลทินัมด้วยนะครับก็ราคาเนี่ยน่าจะประมาณ5ล้านกว่าบาทตัวนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันจะมีอีกเรือนนึงนะครับก็คือจะเป็นซีรีส์แบบนี้เลยแต่ว่าตัวเรือนเนี่ยจะเป็นโรสโกแทนนะครับก็จะเป็น Armor Gold ด้วยสำหรับคนที่อยากจะใส่ตัวเรือนที่แบบมันดูทนหน่อยแต่ก็อยากได้ความเป็นทองตัวเรือนที่เป็น Armor Gold เนี่ยก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นหน้าเงินเหมือนกันแต่ว่า feeling เนี่ยก็จะดู luxury มากขึ้นนะก็จะได้ความเป็นสีทองเข้ามาทำให้นาฬิกามันดูหรูมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของตัวโปรตุเกสเลยส่วนเรือนต่อไปนะครับก็คือ IWC Portuguese Handwool Tourbillon Day and Night นะครับซึ่งคำว่า Day and Night เนี่ยมันมีที่มาจากการที่เรือนนี้มันมีระบบที่เอาไว้ดูว่าตอนนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืนด้วยแต่ว่าเรือนนี้มันจะมีการบอกที่มันพิเศษมากๆนะครับเขาจะใช้แบบเหมือนเป็นลูกเม็ดกลมๆอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะมันจะมีเม็ดหนึ่งที่มันเป็นตัวอินดิเคเตอร์บอกเลยว่าตอนนี้มันมืดหรือสว่างซึ่งถ้าเกิดเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นเม็ดสีดำนะครับแต่ว่าอีกด้านนึงเนี่ยมันก็จะมีการฉาบด้วยทองแท้นะครับทองคำแท้เลยเป็นสีโรสโกซึ่งเวลามันพลิกออกมาปั๊บเนี่ยมันก็จะสื่อสารถึงตอนกลางวันโดยสีดำที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นสีที่เรียกว่าออฟซิเดียนนะครับเป็นสีดำที่แบบดูสวยมากๆนะเป็นการสื่อสารถึงความมืดของเมืองยามค่ำคืนแล้วก็พวกสีทองที่เป็นคู่สีเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกแสงไฟจากเมืองที่มันเป็นแบบไนท์ไลฟ์สะท้อนขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มันเป็นสีดำๆอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งสีดำที่เราเห็นเนี่ยนะครับคือมันไม่ใช่การซันเบิร์สธรรมดาด้วยนะครับกระบวนการผลิตนะครับเขาจะมีการเคลือบแลกเกอร์60 ครั้งนะครับมันก็จะนับเป็น1ชั้นแล้วเขาจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ15ชั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปขัดส่วนที่แบบมันเป็นพื้นผิวเนี่ยเพื่อให้เกิดเป็นริ้วซันเบิร์สซันเรย์อย่างที่เราเห็นนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเอามาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าความเงาของเขาเนี่ยมันจะแบบมีความระเบิดระเบ้อมากๆคือมันจะดูแบบเป็นริ้วที่มันไม่ค่อยได้เจอบนนาฬิกาทั่วไปมันสามารถบอกได้ทันทีว่านี่คือการขัดแบบพิเศษจริงๆนะครับสำหรับเรือนนี้นะดังนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่มันทำหน้าปัดมาได้ดีมากจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของตระกูลโปรตุเกสเลยนะครับตอนนี้ผมก็เรียกว่าพาทัวร์รายละเอียดต่างๆนานาในบูติกเนี่ยไปประมาณนึงแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นที่แบบมันเป็นไฮไลท์ที่สุดที่ผมต้องมาในวันนี้เลยนะครับมันคือตัวนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารีวิวแบบเจาะลึกกันดีกว่าว่าเรือนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้เอามาชมหน่อยนะฮะและนาฬิกาเรือนที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็มาอยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่คือ IWC Portuguese Eternal Calendar นะครับซึ่งคำว่า Eternal เนี่ยก็มีความหมายว่าความเป็นนิรันดร์ความแบบเป็นตลอดกาลไม่มีที่สิ้นสุดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับปฏิทินโดยตรงเลยเพราะว่านี่คือนาฬิกาที่สามารถตั้งค่าเวลาหรือว่าเปลี่ยนแปลงปฏิทินได้แบบตลอดกาลนะครับคือจริงๆจะบอกว่าตลอดกาลไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันได้ถึงประมาณ 4,000 ปีนะเพื่อนๆดังนั้น 4,000 ปีเนี่ยหลายๆคนก็เรียกว่าตลอดกาลได้ละนะครับเพราะว่ามันน่าจะเลยช่วงชีวิตเราไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับโดยความพิเศษของปฏิทินแบบ Eternal เนี่ยก็คือมันจะมีการข้ามพวกที่มันเป็นตระกูล Leap Year Leap ทั้งหลายเนี่ยให้ทั้งหมดเลยนะครับอธิบายง่ายๆนะทุกวันนี้เวลาเราดูปฏิทินนะครับ
เราก็จะเห็นว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมี28วันใช่ไหมครับแต่ว่าทุกๆ4ปีเนี่ยเราจะเห็นว่ากุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีวันที่29งอกออกมาซึ่งเอาจริงไอเนี้ยมันเป็นปัญหามากเลยนะของคนทำนาฬิกาเพราะว่าเดิมทีเนี่ยคนทำนาฬิกาก็ปวดหัวกับการที่แต่ละเดือนน่ะมันมี30วัน31วันกันอยู่แล้วนะครับนาฬิกาที่สามารถเข้าใจได้ว่าเดือนไหนเนี่ยมี30มี31เนี่ยมันก็ถือว่าเทพแล้วนะแต่ว่าพอมันมีวันที่29กุมภามาเกี่ยวข้องด้วยปั๊บเนี่ยนาฬิกาที่จะเข้าใจระบบวันที่29กุมภาได้เนี่ยก็ต้องแบบล้ำขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็คือเรียกว่าจะต้องแบบเป็นพวกตระกูล perpetual calendar ละที่จะสามารถเติมวันที่29กุมภาเนี่ยมาทุกๆ4ปีได้แต่ว่าความปวดหัวมันยังไม่จบเท่านั้นนะเพื่อนๆเพราะว่าในทุกๆ400ปีนะครับมันจะมีการเติมวันที่29กุมภาเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเป็นกรณีพิเศษหมายความว่าถ้าเกิดเป็นนาฬิกาตระกูล perpetual calendar ทั่วๆไปอ่ะถ้าเกิดมันใช้งานครบ100ปีปั๊บเนี่ยเราต้องส่งไปที่ศูนย์ละนะครับเพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจนะว่าไอ้100ปีนี้ปั๊บเนี่ยมันมีการเติมวันพิเศษเข้ามาไหมหรือมันไม่เติมเขาก็จะงงๆนะครับจะอยู่ได้ประมาณ100ปีแต่พอมันมาเป็น eternal calendar ปั๊บเนี่ยมันก็จะเข้าใจได้แล้วทันทีนะครับว่าทุกๆ400ปีเนี่ยจะต้องเติมวันเข้าไปเวลาผ่านไปปั๊บมันต้องเติมต้องลดคือเรียกว่าง่ายๆตลอดอายุการใช้งานของนาฬิกาเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรกับการตั้งค่าปฏิทินหรือว่าวันที่เลยนะครับก็คือสามารถใช้งานไปได้ยาวๆเลยนะครับโดยที่ขออย่างเดียวอย่าให้มันหยุดเดินนะครับก็ใส่ใช้งานมันเรื่อยๆให้มันทำงานไปเรื่อยๆตลอดเวลาซึ่งแน่นอนนะครับว่าเวลาใช้งานระบบพวกนี้เนี่ยอันดับแรกเลยนะเพื่อนๆต้องอย่าตั้งค่าให้มันเกินวันปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะว่าเรือนนี้มันตั้งค่ายังไงได้บ้างต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะเพราะว่านี่คือการตั้งปฏิทินที่ถ้าเกิดเลยไปปั๊บเนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้นะเม็ดมะยมเขาเนี่ยจะมีระบบการใช้งานเนี่ย2สเต็ปนะก็คือถ้าเกิดเราดึงมาจนสุดนะครับมันก็จะเป็นการตั้งค่าเวลาปกติทั่วไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอหมุนวันที่ให้แบบมันหลบด้านบนก่อนมันจะได้แบบเป็นช่วงที่สามารถตั้งค่าเวลาได้โดยง่ายนะครับผมหลบเข็มชั่วโมงเข็มนาทีมาตรงนี้นะครับแล้วก็ผมเอาเม็ดมะยมเนี่ยกลับไปที่ตำแหน่งแรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดึงมา1สเต็ปนะครับอันนี้คือสเต็ปที่สามารถใช้ตั้งค่าวันที่ได้ละซึ่งเพื่อนๆลองดูจังหวะที่มันหมุนข้ามวันนะคือเราสามารถหมุนเพื่อข้ามวันได้เลยนะครับอันนี้เพื่อนๆลองดูด้านขวาตรงนี้เนี่ยมันคือเข็มที่เอาไว้ชี้วันที่นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเอาไว้บอก power reserve ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นชื่อเดือนด้านซ้ายเนี่ยเป็นชื่อวันแล้วก็เป็นเข็มวิหลักๆของเดือนนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็น moon phase ซึ่งจังหวะที่ผมหมุนนะเพื่อนๆลองดูช้าๆนะครับตั้งใจดูดีๆนะฮะมันจะมีการเดินไปแบบนี้นี่นะครับอันนี้คือข้ามไป1วันละซึ่งเดี๋ยวผมลองข้ามให้ดูอีกวันหนึ่งนะเนี่ยตอนนี้เป็นวันที่20นะครับผมลองข้ามเป็นวันที่21ให้ดูนะเพื่อนๆลองดูตรงนี้แล้วก็ลองกวาดตาดูแบบรอบๆนะครับนี่ข้ามวันปั๊บไปเป็นวันที่21ประมาณนี้จังหวะข้ามเนี่ยมันจะได้ยินเสียงกรึกนิดนึงที่ด้านหลังนะครับคือมันจะมีฟีดแบ็กบางอย่างที่เรารู้สึกได้เลยว่าตอนนี้นาฬิกามันกำลังขยับฟันเฟืองอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็หน้าปัดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะขยับทั้งหมดโดยอัตโนมัติเลยนะครับคือมันเป็นระบบที่เรียกว่า one crowd ที่ทำทุกอย่างเราไม่ต้องเอาพวกพุชเชอร์หรือว่าอะไรมาจิ้มนาฬิกาเลยนะซึ่งเป็นอะไรที่แบบมันล้ำมากๆนะครับเดี๋ยวผมขอหมุนอีกรอบนึงนะครับสังเกตดูอีกรอบนึงปุ๊บเนี่ยทุกหน้าปัดมันจะหมุนแบบซิงโครไนซ์กันทั้งหมดเลยไม่ต้องมาตั้งค่าแยกอะไรกันเลยนะครับถือว่าเรื่องระบบเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับเรือนนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังไม่พอนะเราจะเห็นว่าดีไซน์ของตัวเคสเขาเนี่ยจะมาเป็นสไตล์แบบโปรตุเกสดั้งเดิมมากๆคือขอบด้านนอกจะบางมากนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูด้านข้างนะครับจะเห็นว่าตัวกระจกเนี่ยมันแทบจะชิดขอบอยู่แล้วแล้วก็ตัวเคสเนี่ยเป็นแพลตินัมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องน้ำหนักเรื่องความรู้สึกแน่นๆตันๆเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆนะครับน้ำหนักดีมากเลยแต่ว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่หนักเกินไปด้วยนะอันนี้ผมงงเหมือนกันเพราะว่าปกตินาฬิกาแพลตินัมมันจะแข็งๆแล้วก็จะมีความแบบรู้สึกถ่วงๆเยอะๆแต่อันเนี้ยมันเป็นความถ่วงที่ผมว่ามันยังใส่ได้ยังไม่ถ่วงมากเกินไปแล้วก็ตัวกระจกเขาเนี่ยทรงจะโดมขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นทรงบ็อกซ์เชฟชัดเจนมากและผมชอบดีเทลนี้มากเลยก็คือเขาจะมีการใช้ตัวเลขอยู่ด้านนอกของตัวที่มันเป็นหน้าปัดด้านในด้วยนะครับคือไอ้เลขที่เราเห็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ในกระจกอีกทีนึงนะแต่ว่าอยู่ที่ขอบด้านนอกสุดเลยของทรงหน้าปัดที่มันมีความนูนขึ้นมาอีกทีนึงซึ่งก็โอ้โหแบบหาดูได้ยากมากนะครับพวกเรลแทร็กที่มันเป็นแบบมาร์กเกอร์นาทีก็อยู่ด้านนอกเกาะขอบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยเขาจะใช้ดีไซน์เป็นกระจกนะครับแล้วก็มีการสกรีนสีขาวเนี่ยเป็นแลกเกอร์นะครับฉาบลงไปที่ด้านหลังของกระจกทำให้ตัวเท็กซ์ตัวอักษรทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยมันจะเหมือนลอยอยู่บนแบบพื้นสีขาวเป็นมิติที่มันดูเป็น 3D ด้วยนะครับยิ่งเจอแสงเนี่ยจะยิ่งเห็นเลยนะว่าโอ้โหแบบมันดูเนียนตาดูสวยมากๆแล้วก็ตัวมูนเฟสด้านบนเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าตัวพื้นผิวที่เราเห็นเนี่ยตัวพระจันทร์เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าตัวที่แบบมันเป็นท้องฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นไทเทเนียมที่มีการ
ฉลุลายแบบเหมือนกับพวกตะข่ายละเอียดอะไรแบบนี้นะครับก็จะดูเล่นแสงได้ดีขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งเลยนะเรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ดีเทลแต่ละส่วนเนี่ยถือว่าสุดยอดจัดเต็มสุดๆนะครับแล้วก็ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการโชว์โรเตอร์มาแบบนี้นะครับตัวโรเตอร์เนี่ยก็จะใหญ่โตชัดเจนมากแล้วก็จะมีการใช้ทองคำเนี่ยมาประดับตรงโรเตอร์ด้านล่างแบบนี้ด้วยนะแม้แต่ฝาหลังเนี่ยยังเปิดโชว์มาเยอะเลยนะครับคืออันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ผมว่าทำมาดีนะคือถ้าเกิดเราพลิกมาดูฝาหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกเขาเนี่ยก็จะมีความนูนลงมาไม่ได้เยอะมากนะครับคือเป็นกระจกการโชว์ฝาหลังที่ใหญ่มากๆนะแต่ว่าไม่ได้แบบมีผลต่อความหนาของนาฬิกาเลยอ่ะมันยังใส่ได้สบายอยู่แล้วก็ขาลักเขาเนี่ยก็จะมีความโค้งลงมานะครับเป็นทรงเชฟที่ผมว่านาฬิกาเรือนค่อนข้างจะใหญ่แต่ว่ามันใส่ได้ง่ายมากด้วยความที่มันไม่กางไม่ยื่นแบบนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวเลยแล้วก็ให้มากับสายหนังอลิเกเตอร์นะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวโชว์นะดังนั้นตัวสายที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะยังเป็นสายหนังปั๊มลายมาอยู่นะครับแต่ว่าเรือนจริงเนี่ยจะได้เป็นสายอลิเกเตอร์แบบไฮโซละนะครับคือหน้าตาดูดีมากๆเข้ากับนาฬิกาสุดๆไปเลยนะครับอยู่บนข้อออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหมันเป็นนาฬิกาที่หน้าตามันดูคอมมิวนิเคชันจัดมากๆนะครับแล้วก็ผมมาชอบนาฬิกาที่มันมีความโปร่งมีความใสอยู่แล้วซึ่งเรือนนี้มันเป็นดีไซน์ที่มันใช้ความใสของกระจกทำให้พวกเท็กซ์ทั้งหลายมันลอยขึ้นมาแล้วก็มันดูมีมิติมากนะครับและการตัดแสงกระจกเนี่ยต้องบอกว่าเทพมากนะเพื่อนๆคืออันเนี้ยที่เราเห็นเป็นสีม่วงๆเนี่ยอันนี้คือแบบแสงไฟสตูที่แบบมันใหญ่มากๆนะครับแต่ว่ามันยังเคลียร์ทิ้งได้จนแบบดูเป็นฟ้าม่วงๆที่มันไม่เห็นเป็นดวงซึ่งมหัศจรรย์มากนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดกระจกทรงมาแบบนี้มันจะตัดได้ยากมากๆแต่อันนี้ต้องบอกเลยว่ากระจกนี่คือตัดแสงดีเวอร์จริงๆนะครับแล้วก็ทำให้เห็นหน้าปัดได้เคลียร์มากๆแล้วก็เห็นพวกความเงาเห็นมิติความแบบเป็นเลเยอร์ของพวกที่มันเป็นกระจกนูนต่ำทั้งหลายเนี่ยดูสวยงามชัดเจนสุดๆนะครับซึ่งทีแรกผมเห็นนาฬิกาหน้าตาแบบนี้ผมคิดว่าผมจะอ่านค่าได้ยากนะแต่ต้องบอกว่าเรือนนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าหน้าปัดเขาคืออ่านค่าได้เคลียร์แล้วก็มันไม่ต้องอาศัยการทำความเข้าใจอะไรเยอะนะครับอย่างด้านขวาเนี่ยแค่เพื่อนๆลองดูก็จะรู้แล้วว่าโอเคด้านในก็เป็นวันที่ power reserve ด้านนอกก็ตัวเลขเนี่ยแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันคือตัวเลขวันนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็เป็นชื่อเดือนชัดเจนมากด้านซ้ายก็ชื่อวันนะครับเข็มวิก็ชัดเจนด้านบนก็มูลเฟสตัวเลขทุกอย่างก็ดูเคลียร์เลขปีก็อยู่ด้านซ้ายแบบนี้คือเรียกว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องเรียนรู้ในการอ่านค่าอะไรเยอะนะครับแล้วก็การตั้งค่าแน่นอนก็ไม่ต้องเรียนรู้เรื่องการตั้งค่าด้วยนะถือว่าแค่หมุนแม่พิมพ์ได้ก็สามารถตั้งค่าเรือนนี้ได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในเรือนที่คอมพลีเคชันสูงมากๆแล้วก็ใช้งานง่ายที่สุดแล้วก็ตั้งค่าได้ง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยลองจับมาแล้วด้วยนะครับสำหรับเรือนนี้นะรายละเอียดนาฬิกาก็ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าสุดยอดจริงสำหรับเรือนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็พามาดูนาฬิกาจาก IWC เนี่ยหลากหลายรุ่นมากๆนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากมาดูตัวจริงนะครับก็สามารถมาได้ที่สยามพารากอนชั้น M นะครับฝั่ง North Lift นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวลิฟต์เลยก็เดินทางสะดวกนะครับขึ้นลิฟต์มาก็เจอเลยหรือว่าจอดรถเนี่ยก็เข้ามาฝั่ง North เนี่ยก็เจอได้เหมือนกันนะครับตัวบูติกของเขาเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่11 โมงนะครับแล้วก็ปิด1 ทุ่มก็ใครสะดวกนี่ก็แวะมาดูได้นะครับมีนาฬิกาสวยๆหลายเรือนแล้วก็มีรุ่นพิเศษให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ